อัปเดตเมตาโซจิเดทแอคเคาท์พุ่งขึ้นท็อป 6 ของลีกตำนานที่มีการใช้งานมากที่สุดทำไมมันจึงติดเมตาและจะใช้งานได้ยาวนานในระดับไหนสวัสดีครับมาพบผมแมคคอนทอชแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเดือนนี้คุระโบเดทแอคเคาท์เรายังไม่ทำการอัปเดตเมตากันเลยจากการมาของเจ้าโซจิทำให้ทีมลีกตำนานเปลี่ยนแปลงไปอีก1ครั้งในเดือนนี้นั่นเองครับฉะนั้นแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าต่างจากเดือนที่แล้วอย่างไรกันนั่นเองครับตัวแทนที่เราจะมารับชมกันก็คือทีมของคุณนารูมินั่นเองเนาะเป็นทีมโดยส่วนใหญ่บนลีกตำนานที่จัดหน้าตาทีมคล้ายคลึงแบบนี้มากที่สุดเป็นอันดับแรกนั่นเองนะครับผมโดยทีมประกอบไปด้วย4จตุรเทพนะครับผมแต่ชุดเก่าหายไปเรียบร้อยแล้ว1ตัวนั่นเองครับจากการมาของเจ้าโซจิตัวนี้นั่นเองเนาะนั่นก็คือเจ้าบอสมืดนอกกฎหมายครับได้ถูกเอาออกไปจากทีมเรียบร้อยและมันเป็น1ใน4จตุรเทพชุดเก่านะครับที่ข้ามมาสู่ยุคใหม่นี้ด้วยก็ต้องถึงเวลาบอกลามันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมและโซจิก็ได้เข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของบอสมืดนอกกฎหมายนั่นเองครับทำให้ณตอนนี้4จตุรเทพชุดใหม่ผมถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นตัวของ1ครับผมมูลกับป่าครับยังคงเป็นดาเมจทางคริและดาเมจทางสกิลที่ดีที่สุดของธาตุมืดณปัจจุบันนี้เลยครับถัดมาครับตัวที่2ครับผมนั่นก็คือบราวแสงโสมครับยังคงมีการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอยู่แม้จะมีบางส่วนที่เอาออกจากทีมไปบ้างก็ตามแต่ครับเพราะว่าตัวมันเป็นทางป่วนล้วนๆเลยนั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาครับตัวที่3จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากรอนแสงยกลอยนั่นเองครับผมเพราะตัวมันจุดเด่นหลักก็คือมีการปั่นป่วนสายว่องไวครับมันจึงทำให้ติดอยู่ในจตุรเทพที่จำเป็นต้องใช้ในการเคาน์เตอร์มูลกับป่าที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและยืนไกลตีเอาลงค่อนข้างยากมากที่สุดนั่นเองและลำดับสุดท้ายตัวที่4ครับผมที่เราจะแต่งตั้งขึ้นมาใหม่จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าเนียนั่นเองครับเป็นตัวที่บังคับ must have มีในทีมนั่นเองเนาะใครไม่มีเหนื่อยอย่างแน่นอนครับผมเพราะบางทีมยังใส่มาถึง2ตัวกันเลยทีเดียวและเพื่อเสริมสร้างทางป่วนมากยิ่งขึ้นนะครับกับการมาของคอมโบหยุดเวลา5วิที่ใช้กันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่โคราโบสปายแฟมิลี่เข้าเกมมานั่นเองนอกจากเจ้าเนียตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ยังมีตัวอื่นให้เอามาใช้อีกครับนั่นคือคู่เทพอีกตัวอย่างเจ้ายอฟอร์เจอร์นั่นเองครับผมนี่ก็เป็นตัวชนที่ค่อนข้างถึกมากๆที่สุดในปัจจุบันแล้วนั่นเองแล้วทำให้ตัวชนใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยถ้าไม่อยู่ในระดับเดียวเจ้ายอหลายคนก็อาจจะมองข้ามกันไปเลยก็ว่าได้นั่นเองครับเนื่องจากการมีอยู่เจ้ามูลกับปะในเมตาปัจจุบันทำให้ตัวชนทุกตัวเนี่ยนอกจากจะมีคอมโบความสามารถที่ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยยังต้องมีเครื่องสุดท้ายให้เราเลือกใช้งานครับเพราะว่าถึงแม้มันจะตายไปมันก็ยังยืนค้ำให้แก่เพื่อนร่วมทีมได้อีก5วินาทีโดยที่ไม่รับดาเมจใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับถ้าว่าตอนนี้คอมโบหยุด5วิ2ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมลำดับต่อมาตัวที่3ครับผมนั่นคือเจ้าอะควาครับยังคงเป็นเรนเจอร์ที่มีเอกลักษณ์ในการใช้งานแบบเดิมๆที่เราไม่สามารถละสายตาจากมันไปได้นั่นเองครับนั่นคือคอมโบหยุดเวลา5วิคู่กับร่างโคนั่นเองครับยังไม่มีตัวไหนมีซึ่งหลายคนอาจจะเถียงผมว่าพี่เจ้ายอมันก็มีไม่ใช่เหรอร่างโคนบวกหยุดเวลา5วิเนี่ยจะมีเจ้าอะควาเป็นเอกลักษณ์ตัวเดียวได้อย่างไรใช่ไหมแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเจ้ายอเนี่ยเราไม่สามารถเลือกร่างโคนได้เนื่องมาจากการอยู่ของมูลกับปะเลยต้องบังคับเลือกเป็นเฮือกสุดท้ายกันเป็นส่วนใหญ่เองมีบางส่วนครับที่เลือกร่างโคนมันก็พอจะเล่นได้อยู่เหมือนกันนะถ้าหากเรายึดฟังเสียงส่วนใหญ่เนี่ยยังไงตัวนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นทางด้านของหยุด5วิคู่กับร่างโคนเพียงตัวเดียวอยู่ดีเองแล้วเจ้ายอก็ถือว่าไม่นับกันไปละกันนะส่งผลให้เมตาณปัจจุบันนี้มีตัวหยุดเวลา5วิอยู่เพียงแค่3ตัวเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแต่บอกได้เลยว่า3ตัวนี้เป็นตัวที่ Impact สูงมากที่สุดภายในเกมนะครับคือเร่งให้ติดได้ไวมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนั่นเองนะครับผมณตอนนี้เรานำเสนอไปแล้ว4ตัวละครจตุรเทพบวกกับอีก2ตัวละครเพิ่มเติมเป็นหยุดเวลา5วิรวมเป็น6ตัวละครเนาะเหลืออีก4ตัวละครในเมตาจะมีอะไรกันบ้างลำดับที่7ครับผมก็ต้องเป็นตัวกันบินอย่างแน่นอนเพราะว่าหลายทีมในเกมบุกมักจะเอาตัวบินมาเสริมเพิ่มเติมในทีมเพื่อช่วยให้เราเร่งปิดเกมได้โดยไวเนาะไม่ว่าจะโดนคอมโบอะไรเราก็ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าถ้าป้อมแตกก็คือจบเลยนั่นเองครับและก็ไม่ต้องมานั่งยื้อสู้ภาคพื้นอันแสนยากลำเค็ญด้วยนั่นเองนะครับผมและถัดมาลำดับที่8ของทีมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าเอนจินนั่นเองนะครับเพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเรนเจอร์สายไหวพริบเนี่ยต่างกับเรนเจอร์สายไวและสายพลังตรงที่ว่ามันมีพลังเวทโจมตีเข้ามาเพิ่มเติมทำให้ดาเมจเนี่ยมันหนักกว่า2สายนั้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายที่ทำดาเมจหลักให้แก่ทีม
มของทุกๆคนเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมและเจ้าเอนจินเนี่ยมันมีความสามารถในการแค่ปล่อยตัวออกมาไม่ต้องเล่นอะไรใดๆด้วยซ้ำนะครับผมมันก็สามารถทำการสตันศัตรูได้แบบบังคับเลยนั่นเองครับทุกตัวที่เป็นสายพริบก็จะยืนนิ่งเป็นเวลา3วินาทีแบบชิลๆเลยนั่นเองเนาะ3วินาทีนั้นเราสามารถทำอะไรได้หลากหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีมของเราอาจจะโจมตีดาเมจใส่เข้าไปหรือทีมเราอาจจะส่งเสริมป่วนเข้าไปทำให้มันไม่มีโอกาสได้ออกสกิลอย่างต่อเนื่องต่อไปนั่นเองครับและเผลอๆมันอาจจะตายลงได้ตั้งแต่โดนสตันของ3วิเอนจินนี้เลยก็ได้นั่นเองต่อมาครับลำดับที่9ครับผมก็เป็นเจ้าจินซีนั่นเองนะครับผมทำไมมันยังคงอยู่ในเมตามาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่มันออกมาล่าสุดนั่นเองเนาะจุดเด่นหลักของเจ้าจินซีคือสกิลดาเมจที่2นี้ที่มีลดต้านแล้วก็ยิงได้999จุดนั่นเองนะครับยังไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งมีบางคนอาจจะแย้งว่ามาซิลก็ยิง999จุดเหมือนกันทำไมไม่เอามาใช้แทนจินซีซึ่งทุกคนเนี่ยถ้าเอากลับมาลองใช้นะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีว่ามาซิลเนี่ยเซตัสเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเยอะครับทำให้ดาเมจค่อนข้างที่จะเบาและตัวมันไม่มีลดต้านด้วยนั่นเองครับลดต้านช่วยให้จินซีทำดาเมจได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแม้จะมีอุปสรรคทางด้านของการที่ตัวมันยืนกลุ่มข้างหน้านะครับโอกาสออกสกิลค่อนข้างน้อยเพราะว่ากว่าจะได้เข้าตำแหน่งมันมีปัญหาค่อนข้างที่เยอะต้องพึ่งพาเพื่อร่วมทีมค่อนข้างที่จะมากนั่นเองในช่วงก่อนหน้านี้แต่จากการมาของลำดับที่10ภายในทีมครับอย่างเจ้าโซจิที่มีสกิลบัฟอย่างเพิ่มระยะโจมตีอีก 20% แล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้พรรคพวกอีก 30% เนาะสำหรับคนที่ไม่มีเจ้าอานีอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้เจ้าจินซีนะยืนได้ไกลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับได้เข้าตำแหน่งง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ออกสกิลเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมโดยที่พึ่งพาทีมลดน้อยลงในเดือนนี้ครับเท่ากับว่าเดือนนี้เข้าสู่เมตายืนไกลแบบเต็มตัวแล้วนั่นเองซึ่งเจ้าโซจิเนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีแค่สกิลบัฟอย่างเดียวนะครับสกิลดาเมจของมันเนี่ยพอมองแล้วคล้ายๆอะไรรู้ไหมทุกคนก็เหมือนกับสกิลดาเมจของเจ้าบอสมืดถูกต้องไหมครับมีดาเมจนะครับผมมีลดหลบมีทะลุอมตะเนาะแต่แตกต่างกันที่เจ้าโซจิเนี่ยเขามีการป่วนใบเพิ่มเติมมา6วิโนบอสมืดเขาไม่มีนะแต่ว่าเจ้าบอสมืดเองเนี่ยมันก็มีลบบัฟทดแทนตัวของเจ้าโซจิที่มีใบนั่นเองนะครับผมก็ยังคงเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ให้เราเลือกใช้งานกันอยู่บ้างทำให้ไม่ใช่ทุกทีมนะครับที่จะเอาโซจิแทนบอสมืดเสมอไปนั่นเองครับหลายๆทีมก็ยังคงใช้บอสมืดนอกกฎหมายอยู่นั่นเองแต่ถ้าหากเป็นลีกระดับสูงแบบนี้เนี่ยนะเขาก็ต้องเลือกเรนเจอร์ตัวใหม่ๆมากกว่าเรนเจอร์ตัวเก่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมยิ่งไปกว่านั้นจากการมาของเจ้าโซจิเนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีเพียงเท่านั้นนะครับผมมันยังมีติดแถมมาด้วยเรื่องของการหยุดเวลา5วิที่เป็นเมตาในปัจจุบันใช่ไหมแม้หยุดเวลา5วิจะมาโซจิก็ยังปล่อยตัวได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยภายในทีมของหลายทีมบนลีกตำนานนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปอย่างหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยจริงๆนะครับผมเมื่อทุกคนลองออกไปดูหน้าทีนะครับจะเห็นได้เลยว่าเจ้าโซจิเป็นหนึ่งตัวที่มีการหยุดเวลา5วิถูกต้องไหมครับและมีตัวอะไรอีกตัวถัดมาครับรอนแสงนี่มีอย่างแน่นอนอยู่แล้วเนาะในตัวของมันนะครับแล้วก็ตัวที่3ครับเป็นเจ้าจินซีเนาะสำหรับบางทีมที่เลือกเป็นการหยุดเวลา5วินั่นเองเนาะบางทีเขาก็ไม่ได้รีทิ้งนะครับเพราะว่าพรีชีพ2มันก็ยังคงใช้งานได้ดีเหมือนกันนั่นเองเนาะถ้ากับว่าณขณะนี้มี3ตัวใช่ไหมบางทีมไม่ได้เอาบอสมืดออกเท่ากับว่ามี4ตัวเลยนะครับที่การหยุดเวลา5วินะครับผมเท่ากับว่าอะไรแปลว่าหยุดเวลา5วิมี Impact กับเกมลดน้อยลงไปครับถึงแม้มันจะติดนะครับผมมันก็ทำให้ติดได้แค่6ตัวหรือ7ตัวละครที่เหลือเท่านั้นนั่นเองด้วยเหตุนี้เองมันจึงส่งผลให้หลายๆทีมเนี่ยที่มีเจ้าอควาอยู่ใน ID นะครับและปั้น9ดาวแม็กใช้ในเมื่อก่อนนี้เอากลับมาลงสนามกันเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมตอนแรกเนี่ยอาจจะเห็นแค่ไม่กี่ทีมบนลีกท็อปตำนานเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะท็อปโดยหลักๆกันนะแต่ว่าพอไล่ๆลงมาเนี่ยก็จะเริ่มหายนะสำหรับการใช้งานเจ้าอควาเนาะเพราะว่าพอหยิบมาใช้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเรามีตัวชนใช้ถึง3ตัวละครด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอควาแล้วก็โสมนะครับแล้วก็ตัวของยอนั่นเองนะครับผมมันจะกลายเป็นว่าเข้าสู่เมตายินไกได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจากการที่ใส่ตัวชนถึง3ตัวนั่นเองนะเพราะมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปหาศัตรูและศัตรูเห็นเราก่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยิงสวนเมตายินไกกลับมาทำให้เรามีโอกาสพ่ายแพ้มากยิ่งขึ้นนะเนาะผลที่ตามมาคือเขาก็เลือกเรนเจอร์ที่มี Impact ต่อการติดอยู่เวลา5วิให้มากที่สุดแล้วก็ใช้จำนวนตัวให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมทำให้อาความมาลงสนามคู่กับเจ้ายอแล้วก็อาเนียเพียงแค่3ตัวนี้เหลือเฟือแล้วนั่นเองครับในการที่จะติดหยุดเวลา5วิถึง 6-7 ตัวเลยนั่นเองส่งผลต่อให้เห็นเจ้ารูเดียเนี่ยลดน้อยลงนะครับผมสำหรับการใช้งานแม้มันจะเป็นดาเมจไม้เพียงหนึ่งเดียวที่ยังคงใช้งานได้
ดีในปัจจุบันก็ตามเนาะไม่นับตัวของเจ้าเอนจินนะครับเพราะว่าดาเมจของมันเนี่ยนะบอกได้เลยว่าไม่ค่อยจะตีโดนศัตรูสักเท่าไหร่แม้จะใส่เกียร์เซตเต็มแล้วก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมบางทีมเนี่ยถึงกับไม่เอาอัปเกรดธาตุเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไปใส่แม่นยำธาตุเพิ่มเติมเพื่อเอามาเน้นป่วนสตาร์หรือรวบศัตรูรวมกันให้ช่วยทีมในการดึงศัตรูมาข้างหน้ามากกว่าเลยนั่นเองนอกจากนี้เองเมื่อทุกคนลองสังเกตหลายๆทีมบนลีกท็อปตำนานนะครับจะเห็นได้ว่าไม่มีตัวบินมาใส่ในทีมรับซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมเหตุผลก็สืบเนื่องมาจากตัวการหยุดเวลา5วิเยอะขึ้นนี้นั่นแหละทำให้ตัวติดหยุดเวลา5วิลดน้อยลงถูกต้องไหมแล้วทำให้ตัว Impact ของตัวบินที่กดดันภาคอากาศมันลดน้อยลงครับเพราะภาคพื้นก็ยังปล่อยได้ตามเดิมปกติเลยนั่นเองนะครับผมส่งผลให้ตัวบินก็เลยถูกใช้น้อยลงในทีมตั้งรับเพราะกดดันได้ไม่เท่าเดิมแล้วนั่นเองหากใครไม่เชื่อลองไปสังเกตหน้าทีมของอีกหลายๆคนก็ได้ครับผมยกตัวอย่างเป็นคุณโนริละกันโนหน้าทีม10ตัวเกมตั้งรับเมตาของเขาก็เหมือนกับคุณนารุมิเป๊ะเลยนั่นเองนะครับผมหรือแม้กระทั่งอันดับ6ท็อปตำนานในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หน้าตาทีมคล้ายคลึงกันเลยนั่นเองนะครับผมอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยตามแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองเนาะอาจจะไม่ใส่กันบินเลยก็ได้เพราะว่าไม่เคยเห็นตัวบินแล้วนะครับก็ใส่มาเป็นแชมเปญเมื่อที่ควรจะต้องใส่ในทีมอยู่แล้วนั่นเองเนาะหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ไว้ใจโสมสักเท่าไหร่เพราะว่าใส่มาก็กลายเป็นตัวชน3ตัวเข้าเมตายืนไกลยากใช่ไหมก็เอาโสมมันออกไปก็ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็นเลมหรือเซนคูที่มีป่วนใบใส่พริบมาเพิ่มเติมในทีมแทนก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางทีมมีอาเนียเหลือเยอะนะครับก็จัดมันเลยปั้น2ตัวละกันนะครับผมอย่างคุณซูจากทีมไต้หวันนี้ก็ใส่มา2ตัวครับไม่ต้องใช้อัควาก็ได้ลดจำนวนตัวชนลงให้มากที่สุดนั่นเองครับจะเหลือเพียงแค่เจ้ายอกันเป็นหลักเนาะแต่หากถามว่ายังใช้รูเดียสได้อยู่หรือเปล่าก็ต้องตอบนะตรงนี้เลยว่ายังคงใช้ได้นะครับผมมีบางทีมยังคงใช้อยู่ผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าตีหล่อตีหนุ่มของเราละกันเนาะเขาเลือกที่จะไม่ใช้เจ้าอัควาเพราะว่ามันจะเป็นตัวชนเยอะจนเกินไปก็ลดมาเป็นตัวรูเดียสครับกลายเป็นดาเมจ3ท่าสายไหวพริบเลยนั่นเองครับเป็นจินซีรูเดียสแล้วก็ตัวของโซจินั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้บังคับให้ทุกทีมต้องมีดาเมจครบ3ท่านะครับเน้นแค่ตัวเก่งมารวมกันก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะดาเมจไม่ครบ3ท่าก็ไม่เป็นปัญหาครับไอ้ท่าที่เหลือเนี่ยก็แค่เอาตัวเสมอทางแล้วก็ใส่จอดนักษาใส่อัปเกรดท่ามันก็ยิงร่วงได้แล้วเหมือนกันนั่นเองไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งตัวชนะทางธาตุเสมอไปนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วด้วยเหตุชนี้เองเนี่ยผมก็เลยกล้าพูดได้เลยนะครับว่าเจ้าโซจิเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัว must have ขนาดนั้นนะครับผมเพราะจากใจของผมเนาะมันดูไม่ใช่ตัวละครที่มีเอกลักษณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในทีมขนาดนั้นนะครับผมระยะโจมตีผมสามารถหาจากเรนเจอร์ตัวอื่นก็ได้เนาะสำหรับบางคนที่มีตัวเก่าเช่นเรมหรือว่าตัวเจมแสงกันบินเงี้ยเขาก็มีหรือจะเป็นไทโยก็ได้นะครับเขาก็มีเหมือนกันนั่นเองเนาะไม่จำเป็นต้องมาพึ่งจากเจ้าโซจิก็ได้นั่นเองเพิ่มพื้นที่ศาสตร์พวกอีก 30% บอลมืดมันก็มีครับผมหรือว่าเป็นอาเนียก็ได้ที่ทุกคนจะต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยมันก็มีเหมือนกันเราไม่ต้องมาฝังพึ่งจากโซจิก็ได้นั่นเองนะครับผมเดเมจสกิล2ก็ถือว่าธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นนะครับผมที่แบบต้องเป็นโซจิเท่านั้นนะถึงจะต้องใช้นะครับผมเหมือนกับเจ้าจินซีที่มันมีลดต้านคู่999จุดแบบนั้นนั่นเองนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้เก่งนะครับมันเก่งมากๆนะปัจจุบันนี้นี่เองเนาะเพียงแต่ว่าความอยู่ยาวนานเนี่ยมันจะมีมากน้อยขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์ในตัวที่มันมียังไงล่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นเอกลักษณ์อะไรมันเลยนะครับผมก็เลยสามารถบอกได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเอาออกทีมได้ทุกเมื่อมีเรนเจอร์ตัวใหม่ที่ดูดีกว่ามันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากคุณเป็นคนที่อิงลีกตำนานกันเป็นประจำนะครับถ้าลีกตำนานเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตามเนี่ยโซจิอาจจะอยู่ได้ไม่นานถึงหลักปีนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่อยากปั้นนะเราชอบมันเก่งนะตอนนี้อีกต่อไปมันจะเก่งยาวนานขนาดไหนผมก็ต้องบอกได้เลยว่ามันใช้ได้อีกเป็นปีแน่นอนครับเพราะตัวเกมเนี่ยหลังๆมาตั้งแต่มีระบบพรสวรรค์เนาะเรนเจอร์ทุกตัวที่ออกมาต้องบอกได้เลยว่าเก่งหมดเลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะเก่งไม่สุดนะครับผมมีประโยชน์ให้ใช้งานในตัวนั้นๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวมาแซฟมีไหมมันก็มีเหมือนอาเนียแบบนั้นเป็นต้นนั่นเองทำให้คนที่ไม่มายลีกตำนานมากผมบอกได้เลยว่าปั้น9ดาวแมกนะตอนนี้ก็ใช้ได้อีกยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมเพราะตัวมันเนี่ยก็สกิลบัฟก็ดีใช่ไหมสกิลดาเมจก็ใช้ได้นะครับแถมออกเร็วอีกต่างหากนะผมดาเมจก็รุนแรงด้วยครับแทบจะไม่มีข้อเสียในตัวมันเลยนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าไม่มีเอกลักษณ์ที่เด่นชัดจนแบบว่าน่าจะติดยาวนานเย็นปีเท่านั้นนั่นเองกงว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับว่าเมตาในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรและเปลี่ยนแปลงไปจากเดือนที่ผ่านมาอย่างไรนั่นเองเนาะแม้จะเป็นข้อมูลเพียงเล็กน้อยแต่ว่าส่งผลต่อการจัดทีมอยู่นั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้ง
ตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย